กับเป้ที่ Jessie Escape Channel วันนี้นะคะเป้จะมาทำขนมหวานจากประเทศฝรั่งเศส Crème Brûlée ซึ่ง Crème Brûlée นะคะเป็นขนมหวานที่ทำง่ายมากแต่หลายๆคนเนี่ยคิดว่ามันทำยากเพราะว่าส่วนมากจะเสิร์ฟที่ร้านอาหารที่ค่อนข้างหรูแล้วก็ที่หนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแพงเลยแต่วัตถุดิบเนี่ยหาไม่ยากเลยนะคะทำเองดีกว่าค่ะหลักๆแล้วเนี่ยมันก็คือคัสตาร์ดแล้วเราก็นำไปอบเสร็จแล้วนะคะก็โรยน้ำตาลแล้วก็เผาไฟข้างบนให้เป็นคาราเมลก็ทานได้แล้วค่ะทำอย่างนี้ง่ายๆนะคะไปดูกันก่อนค่ะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างเราจะเริ่มต้นนะคะในการเอานมเทลงในหม้อพร้อมกับครีมนะคะแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆนะคะเราจะไม่ให้นมเดือดนะคะเราจะแค่เอาให้มันมีควันๆเนาะเปิดไฟเบาๆแล้วตอนนี้วันนี้เป้ใช้เป็นรุ่นคลาสสิกไม่ใช่รุ่นคลาสสิกวันนี้เป้ใช้เป็นรสชาติคลาสสิกที่สุดนะคะก็คือรสชาติวานิลาตอนนี้อันนี้ก็คือฝักวานิลานะคะก็จะขูดเอาเมล็ดข้างในออกมาจริงๆไม่ว่าที่ร้านอาหารนะเขาขายแพงเพราะว่าวานิลาเนี่ยแหละแต่ว่าก็ไม่รู้นะว่าทุกที่เขาใช้ฝักวานิลาแท้หรือเปล่าหรือว่าจะใช้เป็นเอสเซนส์แต่เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้เป็นเอสเซนส์ได้เหมือนกันนะคะก็ขูดออกมาเนี่ยวานิลาซีก็ปาดลงไปนะคะลงในนมต้องปาดให้สะอาดนะคะเพราะว่าแพงมากเลยเสร็จแล้วนะคะก็เทเข้าไปหมดเลยใส่เข้าไปทั้งฝักด้วยนะคะเพราะว่าเราจะแค่อินฟิวส์ให้มันได้กลิ่นของวานิลาแต่เดี๋ยวเราก็จะกรองออกโอเคแล้วก็คนๆนะคะเปิดไฟเบานะคะคือเป็นขนมหวานที่ใช้เวลาแบบเร็วมากในการเตรียมแต่ว่าอบก็จะใช้เวลานานนิดนึงระหว่างที่เขากำลังตั้งความร้อนเนาะเราก็จะมาตีไข่นะคะตอนนี้เป้ใช้แต่ไข่แดงนะคะไข่แดงแล้วก็มีน้ำตาลทรายขาวนะคะก็จะตีเข้าให้ด้วยกันเลยค่ะตีเข้าด้วยกันต้องตีให้ละเอียดนะคะจนกว่าไม่เห็นน้ำตาลเมนูนี้นะคะถือว่าเป็นเมนูขนมหวานที่เป้ทำบ่อยมากเพราะว่าเพื่อนๆเป้ชอบทานแล้วก็เป็นเมนูที่แบบทำให้คนอื่นทานแล้วคนอื่นเขาจะรู้สึกว่าแฮปปี้เพราะว่ามันดูเหมือนยากมากถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากทำรสชาติอื่นก็สามารถที่จะใส่เปลือกส้มหรือว่าอบเชยอะไรต่างๆเข้าไปในนมได้ค่ะเคยเห็นตามร้านอาหารก็จะมีแบบรสชาเกรย์อะไรต่างๆเขาก็คือใส่ทีแบ็กลงไปในนมก็จะได้รสชาติของชาน้ำตาลละลายปุ๊บนะคะเราก็จะพักไว้นะคะรอให้นมอุ่นแล้วก็มีควันขึ้นมาค่ะก็ผสมด้วยกันได้เลยนะคะขึ้นควันปุ๊บนะคะเราก็จะเทนมครึ่งหนึ่งนะคะเข้าในส่วนผสมของไข่แล้วก็คนให้เท่ากันอันนี้คือการลดอุณหภูมิของนมนะคะ wow. แล้วก็นมทำไมเราถึงจะไม่ให้สุกเกินไปเพราะว่าไม่ใช่นมทำไมไม่ให้ร้อนเกินไปนะคะเพราะเราจะไม่ให้ไข่สุกในตอนนี้นะคะคนให้เข้ากันปุ๊บอุณหภูมิพอๆกันแล้วเราก็เทกลับไปในหม้อหลังจากผสมเสร็จนะคะตอนนี้เราก็จะมากรองค่ะเพื่อนำฝักวานิลาที่เราใส่เข้าไปนะคะเพื่อได้กลิ่นเอาออกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะการกรองก็จะทำให้เนื้อของแครมเบร่เนียนขึ้นค่ะว้าวเหมือนน้ำมะม่วงเลยน่าดื่มแค่นี้นะคะเราก็เตรียมพร้อมใส่พิมพ์ได้เลยค่ะก่อนที่เข้าเตาอบนะคะเป้ก็จะไปวางบนเตาก่อนนะคะเพื่อให้น้ำที่เรากำลังจะเทเข้ากระทะเนี่ยเดือดนิดๆก่อนแล้วก็มีความร้อนแล้วนำเข้าเตาอบเนี่ยมันก็จะสุกเท่าๆกันค่ะ
แครมบรูเล่เราจะอบที่ 110 องศานะคะประมาณ 35-40 นาทีค่ะรู้ได้ยังไงว่ามันสุกนะคะก็คือตอนที่เราเห็นเด้งๆก็แปลว่าสุกแล้วค่ะหลังจากที่เรานำออกมาจากเตาอบเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำเข้าตู้เย็นเสร็จแล้วก่อนรับประทานเนี่ยเราก็จะนำแครมบรูเล่ออกมาโรยน้ำตาลอยู่บนเลเยอร์ชั้นบนแล้วก็เผาให้มันเป็นคาราเมลค่ะจะไม่โรยชั้นหนาไปนะคะถ้าน้ำตาลส่วนเกินเราก็สามารถเทไปอีกถ้วยหนึงได้เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าเพื่อนๆได้นำสูตรนี้ไปลองทำดูอย่าลืมมาแชร์กับเป้ที่ Facebook Fanpage หรือว่าคอมเมนต์บอกกันได้ข้างล่างนะคะถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe Jessie Escape Channel แล้วเราจะเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ